เต็มนี่เต็มที่14นะครับอาจารย์เต็มที่14ของบุกยุกีนะครับตัวนี้มีห่วงขานะครับคู่อ่างครับคู่อ่างบุรุษจะค่ำหนึ่งหรือ2 ค่ำหนึ่งนะครับมีห่วงขานะครับเนี่ยห่วงขาเก้าแล้วนะครับบุรุษนกของทางใดนะอาจารย์นะนกเขาปล่อยมาหรือว่านกเขาหลุดนะครับยังไงกันเอาฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอาจารย์เดี๋ยวรอชมคลิปหนาครับอาจารย์นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำด้วยครับอาจารย์นะครับเพื่อรับแจ้งเตือนนะครับโอเคครับอาจารย์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ